คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าระบบสุริยะที่เรามองเห็นนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาหรือความจริงจากพื้นผิวโลกก้าวข้ามชั้นบรรยากาศผ่านม่านเมฆสู่ความเวิ้งว้างของจักรวาลภาพที่คุ้นเคยจากหนังสือเรียนแต่เบื้องหลังความเงียบงันอาจมีความลับที่เปลี่ยนทุกสิ่งที่เราเคยรู้คุณคิดว่าเรารู้จักระบบสุริยะดีแค่ไหนเราใช้ชีวิตอยู่ใต้แสงอาทิตย์มาตลอดและหมุนไปพร้อมกับโลกทุกวันแต่ถ้ามีความลับทางฟิสิกส์และปรากฏการณ์แปลกตาที่อาจเปลี่ยนมุมมองจักรวาลของคุณไปตลอดกาลล่ะสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อโลกของเราอย่างไรบ้างยินดีต้อนรับสู่ Deep Think Tank พื้นที่สำหรับคนที่หลงไหลในวิทยาศาสตร์และจักรวาลเราจะพาคุณไปเปิดมุมมองใหม่ด้วยข้อมูลที่น่าสนใจในตอนนี้เราจะมานำเสนอ10เรื่องจริงของระบบสุริยะที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องราวเหล่านี้ครอบคลุมทั้งปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์และผลกระทบที่ส่งตรงต่อโลกและเพื่อเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้เราจะเริ่มจากความจริงที่อาจทำให้คุณต้องทบทวนภาพระบบสุริยะในใจใหม่ดวงอาทิตย์ไม่ได้อยู่กับที่มันกำลังเคลื่อนที่ไปพร้อมกับดาวเคราะห์ทุกดวงผ่านอวกาศอันกว้างใหญ่เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นดวงอาทิตย์ของเราไม่ได้หยุดนิ่งภาพที่เราคุ้นเคยจากหนังสือเรียนมักแสดงให้เห็นดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางและดาวเคราะห์ทั้ง8โคจรเป็นวงกลมรอบตัวมันอย่างสงบแต่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตไม่มีสิ่งใดที่หยุดนิ่งอย่างแท้จริงดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่ผ่านอวกาศพร้อมกับพาเอาทั้งระบบสุริยะพุ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วประมาณ 828,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วขนาดนี้เทียบได้กับการเดินทางจากกรุงเทพไปโตเกียวในเวลาน้อยกว่า30วินาทีและที่สำคัญคือดวงอาทิตย์ไม่เคยหยุดพักเลยระบบสุริยะทั้งหมดกำลังหมุนรอบศูนย์กลางของดาราจักรทางช้างเผือกโดยใช้เวลาประมาณ225ล้านปีต่อ1รอบนั่นหมายความว่านับตั้งแต่สิ่งมีชีวิตชนิดแรกปรากฏขึ้นบนโลกระบบสุริยะของเรายังหมุนรอบกาแล็กซี่ไม่ครบ1รอบเลยด้วยซ้ำแบบจำลองที่แม่นยำยิ่งกว่านั้นเรียกว่า helical model หรือแบบจำลองการเคลื่อนที่แบบเกลียวซึ่งแสดงให้เห็นว่าดวงอาทิตย์กำลังพุ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องขณะที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงโคจรตามมันด้วยการหมุนเป็นเกลียวคล้ายพายุที่ไม่มีวันหยุดภาพจำลองของ NASA แสดงให้เห็นวงโคจรที่เหมือนริบบิ้นหมุนวนตามแกนของดวงอาทิตย์และทั้งหมดนี้กำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างพร้อมเพรียงไม่ต่างจากฝูงปลาที่กำลังว่ายตามหัวฝูงในห้วงมหาสมุทรแห่งจักรวาลอันกว้างใหญ่ภาพที่ได้คือความเคลื่อนไหวแบบ3มิติอันน่าทึ่งซึ่งตรงข้ามกับแบบจำลอง2มิติที่เราคุ้นเคยการมองเห็นโลกจากมุมนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าทุกชีวิตบนโลกกำลังเคลื่อนที่ไปพร้อมกับจักรวาลไม่ได้หยุดนิ่งแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวและความเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เรื่องนามธรรมแต่อย่างใดแต่คือความจริงที่วัดผลได้มีผลต่อทั้งแรงโน้มถ่วงวงโคจรไปจนถึงปฏิกิริยาทางฟิสิกส์ในระดับจักรวาลทุกการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์คือการนำพาโลกของเราผ่านสนามพลังงานของกาแล็กซี่ผ่านรังสีคอสมิกผ่านเมฆฝุ่นระหว่างดวงดาวและผ่านจุดที่มีวัตถุลึกลับลอยอยู่ทั่วทั้งอวกาศในเส้นทางการเดินทางนั้นระบบสุริยะไม่ได้เดินทางอย่างเดียวดายเพราะบางครั้งวัตถุจากนอกระบบก็สามารถพุ่งเข้าสู่วงโคจรได้เช่นกันสิ่งเหล่านี้มีโอกาสจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อโลกของเราแต่ระบบสุริยะไม่ได้ปล่อยให้โลกต้องป้องกันตัวเองเพียงลำพังกลางระยะทางระหว่างดาวเคราะห์มีดาวเคราะห์แก๊สขนาดยักษ์ดวงหนึ่งที่คอยเฝ้าจับตาและใช้แรงโน้มถ่วงมหาศาลเบี่ยงเบนวัตถุอันตรายเหล่านี้ไม่ให้พุ่งตรงเข้าสู่โลกไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์ธรรมดาแต่คือดาวพฤหัสบดีเรื่องจริงข้อถัดไปจะพาคุณไปสำรวจว่าเพราะเหตุใดดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจึงกลายเป็นด่านแรกของการปกป้องโลกและอะไรซ่อนอยู่ในแรงโน้มถ่วงมหาศาลของมันโลกของเรารอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาแล้วหลายต่อหลายครั้งและหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ชีวิตยังคงอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้
ก็คือการมีผู้พิทักษ์คอยรับอันตรายแทนสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่คือดาวเคราะห์แก๊สขนาดยักษ์ที่ชื่อว่าดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะใหญ่พอที่จะบรรจุโลกของเราได้มากกว่า 1,300 ใบและมีมวลคิดเป็น 70% ของมวลรวมดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะด้วยขนาดและมวลที่มหาศาลนี้ดาวพฤหัสบดีจึงมีแรงโน้มถ่วงที่ทรงพลังทำหน้าที่คล้ายกับแม่เหล็กที่คอยดึงดูดหรือเบี่ยงเบนวัตถุจากอวกาศไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์น้อยอุกกาบาตหรือวัตถุจากขอบระบบสุริยะในปี 1994 โลกได้เห็นหลักฐานที่ชัดเจนเมื่อดาวหางชูเมเกอร์เลวี 9 ถูกแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีดึงเข้าไปแตกออกเป็นชิ้นๆแล้วพุ่งชนพื้นผิวของมันอย่างรุนแรงเกิดเป็นจุดระเบิดที่ใหญ่กว่าระเบิดนิวเคลียร์หลายล้านเท่าหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับโลกผลลัพธ์จะเป็นหายนะในระดับที่สามารถล้างเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตได้ภาพถ่ายจากกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลในช่วงเวลานั้นเผยให้เห็นจุดดำขนาดใหญ่บนพื้นผิวดาวซึ่งเป็นร่องรอยของแรงกระแทกจากเศษดาวหางปรากฏการณ์นี้จึงเป็นข้อพิสูจน์ที่แสดงถึงบทบาทของดาวพฤหัสบดีในการรับแรงปะทะแทนดาวเคราะห์ที่อยู่ด้านหน้าแบบจำลองการคำนวณของนักดาราศาสตร์หลายสำนักแสดงให้เห็นว่าหากไม่มีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันโลกอาจเผชิญกับการชนของวัตถุจากอวกาศบ่อยครั้งกว่าที่เป็นอยู่หลายเท่าตัวบางแบบจำลองยังชี้ว่าโอกาสที่สิ่งมีชีวิตจะพัฒนามาถึงระดับปัจจุบันอาจไม่เคยเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำด้วยแรงโน้มถ่วงมหาศาลนี้เองดาวพฤหัสบดีจึงทำหน้าที่เป็นโล่ธรรมชาติแห่งระบบสุริยะรับแรงกระแทกดูดซับวัตถุอันตรายและเบี่ยงวงโคจรของดาวเคราะห์จำนวนมากไม่ให้พุ่งเข้าชนโลกนักดาราศาสตร์บางกลุ่มถึงกับเรียกดาวพฤหัสบดีว่าผู้กอบกู้แห่งระบบสุริยะเพราะหากมองในระยะเวลาทางดาราศาสตร์มันมีบทบาทสำคัญอย่างแท้จริงในการรักษาสมดุลของวงโคจรดาวเคราะห์และลดความถี่ของการชนที่อาจทำลายสิ่งมีชีวิตบนโลกนอกจากจะคอยปกป้องอันตรายจากภายนอกดาวพฤหัสบดียังมีอิทธิพลต่อวงโคจรของดาวเคราะห์รอบข้างรวมถึงแถบดาวเคราะห์น้อย Asteroid Belt ซึ่งอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีและถือเป็นแหล่งวัตถุอันตรายที่มีศักยภาพสูงในอดีตมีการถกเถียงกันว่าดาวพฤหัสบดีอาจเป็นสาเหตุที่ผลักดันวัตถุจากแถบนั้นให้พุ่งเข้าสู่โลกได้แต่เมื่อมีการคำนวณพฤติกรรมเชิงสถิติในระดับระบบสุริยะแล้วพบว่าโดยรวมแล้วดาวพฤหัสบดีช่วยลดความเสี่ยงลงได้อย่างมีนัยสำคัญนี่คือบทบาทอันยิ่งใหญ่ของดาวพฤหัสบดีแม้ว่าเมื่อมองด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นเพียงจุดเล็กๆบนท้องฟ้าแต่หากปราศจากดาวเคราะห์ดวงนี้ประวัติศาสตร์ของโลกเราอาจถูกเขียนด้วยหมึกที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเรามองไปยังดาวเคราะห์อีกดวงที่อยู่ถัดออกไปจากดาวพฤหัสบดีภาพที่เห็นคือวงแหวนสีทองอารามสวยงามที่โอบล้อมดาวเคราะห์ไว้เสมือนเป็นเครื่องประดับแห่งฟากฟ้าแต่เบื้องหลังความงดงามนั้นกำลังเกิดปรากฏการณ์ที่ดำเนินไปอย่างช้าๆแต่ไม่อาจย้อนกลับได้นั่นคือวงแหวนของดาวเสาร์กำลังจะหายไปทีละน้อยเรื่องจริงข้อถัดไปจะพาคุณไปสำรวจการเลือนหายอย่างเงียบงันของหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่งดงามที่สุดในระบบสุริยะและไขคำตอบว่าอีกกี่ล้านปีวงแหวนของดาวเสาร์จะเหลือไว้แค่เพียงในตำราเรียนความงามมักอยู่ไม่นานในจักรวาลที่ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ชั่วนิรันดร์แม้แต่สิ่งที่งดงามที่สุดก็อาจกลายเป็นเพียงความทรงจำในสักวันหนึ่งเช่นเดียวกับวงแหวนของดาวเสาร์หนึ่งในภาพมหัศจรรย์ที่ตรึงสายตามนุษย์มานานหลายศตวรรษกำลังค่อยๆจางหายทีละน้อยและในสักวันหนึ่งมันจะเลือนหายจากระบบสุริยะไปตลอดกาลวงแหวนของดาวเสาร์ถูกค้นพบครั้งแรกในปีค.ศ. 1610 โดยกาลิเลโอกาลิเลอีผ่านกล้องโทรทัศน์ยุคบุกเบิกที่ยังไม่ชัดเจนนักแม้ในตอนนั้นจะยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นคือวงแหวน
แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ทำให้มนุษย์หลงไหลในดาวเคราะห์ดวงนี้วงแหวนเหล่านี้ประกอบด้วยฝุ่นน้ำแข็งและเศษซากวัตถุจำนวนนับไม่ถ้วนที่โคจรรอบดาวเสาร์เป็นชั้นๆซ้อนกันอย่างประณีตบางชั้นบางเพียงไม่กี่ร้อยเมตรแต่แผ่ขยายไกลออกไปหลายแสนกิโลเมตรจากการสำรวจของยานคาสซินีพบว่าวงแหวนเหล่านี้มิได้คงอยู่ตลอดไปหากแต่กำลังลดปริมาณลงเรื่อยๆเพราะแรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์กำลังดึงเศษวัตถุจากวงแหวนให้ตกลงสู่ชั้นบรรยากาศของมันเองปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่าวงแหวนตกหรือริงเรนนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าวงแหวนของดาวเสาร์อาจสลายหายไปจนหมดภายใน100 ล้านปีข้างหน้าแม้ตัวเลขนี้จะฟังดูยาวนานเกินจินตนาการแต่เมื่อเปรียบกับอายุของระบบสุริยะที่ยาวนานกว่า 4,600 ล้านปีเวลานี้ก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กน้อยเท่านั้นปริมาณฝุ่นและน้ำแข็งที่ตกลงสู่ดาวเสาร์มีค่าประมาณเท่ากับน้ำในสระว่ายน้ำโอลิมปิกที่ร่วงลงสู่ดาวทุกๆ 30 นาทีและนี่ไม่ใช่ฝนธรรมดาแต่มันคือฝนแห่งการสูญสลายที่กำลังลบเลือนหนึ่งในปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของจักรวาลบางทฤษฎีเสนอว่าวงแหวนของดาวเสาร์อาจเพิ่งก่อตัวในช่วงไม่กี่ร้อยล้านปีที่ผ่านมาจากการแตกสลายของดวงจันทร์ที่เข้าใกล้ดาวเสาร์มากเกินไปจนถูกแรงโน้มถ่วงมหาศาลฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหากเป็นจริงนั่นหมายความว่ามนุษย์เราโชคดีอย่างยิ่งที่ได้เกิดมาในยุคที่วงแหวนยังคงงดงามและมีโอกาสได้ศึกษามันอย่างใกล้ชิดไม่ใช่ทุกระบบดาวเคราะห์ที่จะมีวงแหวนแม้ในระบบสุริยะจะมีดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มีวงแหวนคล้ายกันแต่ไม่มีที่ใดที่งดงามและโดดเด่นเท่าดาวเสาร์ภาพจากยานคาสซินีเผยให้เห็นโครงสร้างซับซ้อนของวงแหวนในระดับที่มองเห็นอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงจากดวงจันทร์บริวารก่อให้เกิดระลอกคลื่นบนวงแหวนราวกับผิวน้ำที่กระเพื่อมเมื่อมีสิ่งตกกระทบวงแหวนเหล่านี้เปราะบางกว่าที่คิดเพียงแรงกระแทกจากอุกาบาตหรือความเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กก็อาจทำให้บางส่วนของมันหายไปในพริบตาวันหนึ่งเมื่อวงแหวนสลายหายไปหมดดาวเสาร์จะเหลือเพียงร่องรอยในหน้าประวัติศาสตร์จักรวาลเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปและในขณะที่ดาวเสาร์ค่อยๆสูญเสียความงามนี้ไปดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งกลับครอบครองสิ่งที่ตรงกันข้ามไม่ใช่วงแหวนบางเบาแต่เป็นพายุขนาดยักษ์ที่ทรงพลังและเร็วที่สุดในระบบสุริยะเรื่องถัดไปจะพาไปรู้จักกับพายุที่มีความเร็วเหนือเสียงบนดาวเคราะห์ที่ซ่อนตัวอยู่สุดขอบของระบบสุริยะดาวเนปจูนโลกสีน้ำเงินเข้มที่ดูเงียบสงบเพียงภายนอกแต่ภายในซ่อนพลังมหาศาลเกินกว่าจินตนาการสุดขอบของระบบสุริยะดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลจากแสงอาทิตย์มากที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์หลักทั้ง8สีฟ้าเข้มราวกับมหาสมุทรที่นิ่งสงบแต่เบื้องหลังความเงียบงันเยือกเย็นนั้นคือหนึ่งในพลังธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดเท่าที่ระบบสุริยะเคยมีพายุบนดาวเนปจูนเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลมสูงถึง 2,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่าความเร็วเสียงบนโลกและรุนแรงกว่าพายุเฮอริเคนที่ทรงอำนาจที่สุดบนโลกถึง 5 เท่าดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์คล้ายกับดาวพฤหัสและดาวเสาร์แต่อุดมไปด้วยไฮโดรเจนฮีเลียมและมีเทนองค์ประกอบที่ทำให้ชั้นบรรยากาศเปล่งประกายเป็นสีฟ้าเข้มอันโดดเด่นในปี 1989 ยาน Voyager 2 ของ NASA ได้เข้าใกล้ดาวเนปจูนเป็นครั้งแรกและค้นพบพายุขนาดมหึมาที่ถูกขนานนามว่า Great Dark Spot จุดมืดนี้มีขนาดใหญ่เท่าโลกทั้งใบหมุนวนรอบดาวเนปจูนในลักษณะคล้ายไซโคลนยักษ์ความเร็วลมของมันสูงกว่าพายุใดๆที่พบในระบบสุริยะ
การวัดความเร็วลมบนดาวเนปจูนอาศัยการเปรียบเทียบภาพจากกล้องโทรทัศน์ในช่วงเวลาต่างกันเพื่อวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของเมฆในชั้นบรรยากาศความเร็วลมเฉลี่ยอยู่ในระดับที่สามารถฉีกทุกสิ่งให้กระจายภายในไม่กี่วินาทีและจนถึงปัจจุบันยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าอะไรคือพลังขับเคลื่อนอันมหาศาลของพายุเหล่านี้หนึ่งในทฤษฎีคือความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างชั้นบรรยากาศด้านในและด้านนอกอย่างรุนแรงผสานกับพลังงานที่ยังคงแผ่ออกมาจากแกนดาวก่อให้เกิดกระแสพาความร้อนและความแปรปรวนทางแรงดันที่หล่อเลี้ยงพายุให้หมุนวนอย่างต่อเนื่องอีกสมมุติฐานหนึ่งชี้ว่าการไม่มีพื้นผิวแข็งเหมือนโลกทำให้พายุปราศจากแรงต้านหรือการเสียดทานที่จะทำให้มันอ่อนกำลังลงพายุบนเนปจูนสามารถคงอยู่ได้นานหลายปีแล้วหายไปอย่างไร้คำอธิบายก่อนที่พายุลูกใหม่จะถือกำเนิดขึ้นอีกฟากหนึ่งของดาวราวกับมีกลไกบางอย่างคอยหมุนวนอยู่ใต้ม่านหมอกสีน้ำเงินไม่รู้จบข้อมูลล่าสุดจากกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลและเจมส์เว็บเผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของพายุที่ไม่สามารถอธิบายด้วยแบบจำลองบรรยากาศทั่วไปแม้จะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลที่สุดแต่เนปจูนกลับมีความพลวัตด้านสภาพอากาศสูงที่สุดดวงหนึ่งในระบบสุริยะและยังคงเป็นปริศนาทางวิทยาศาสตร์มานานหลายทศวรรษลองจินตนาการถึงลมที่แรงพอจะทำลายเครื่องบินทั้งลำในพริบตาหรือพายุที่สามารถยกภูเขาน้ำแข็งให้ลอยขึ้นได้บางครั้งความรุนแรงที่สุดในจักรวาลไม่ได้มาจากการระเบิดของดาวแต่อยู่ในพลังเงียบที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านแก๊สและในขณะที่ดาวเคราะห์ดวงนี้เก็บงำพลังพายุไว้ภายใต้ชั้นบรรยากาศดาวอีกดวงกลับเผยพลังอันร้อนแรงอย่างไม่ปิดบังไม่มีพายุแต่ร้อนพอจะหลอมตะกั่วให้ละลายในไม่กี่วินาทีความดันสูงกว่าพื้นโลกเกือบ100 เท่าและชั้นบรรยากาศที่ราวกับนรกปิดล้อมทุกมุมเรื่องจริงถัดไปจะพาไปสำรวจโลกสีทองอารามที่เบื้องลึกกลับเป็นเตาอบแรงดันสูงแห่งระบบสุริยะดาวศุกร์ดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะความร้อนนั้นไม่ได้มาจากระยะทางแต่จากกับดักความร้อนที่บรรยากาศของมันสร้างขึ้นถ้ามีดาวเคราะห์ดวงใดในระบบสุริยะที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดดาวศุกร์อาจเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งจากมุมมองบนโลกดาวศุกร์คือวัตถุที่สว่างเป็นอันดับสองรองจากดวงจันทร์ผิวสะท้อนแสงอาทิตย์อย่างรุนแรงจนดูราวกับอัญมณีสีทองที่ส่องประกายบนท้องฟ้าแต่เบื้องหลังความงดงามนั้นกลับซ่อนขุมนรกที่อันตรายที่สุดในระบบสุริยะดาวศุกร์มีอุณหภูมิเฉลี่ยบนพื้นผิวสูงถึง464องศาเซลเซียสร้อนพอจะหลอมตะกั่วให้กลายเป็นของเหลวแล้วร้อนยิ่งกว่าดาวพุธทั้งที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าสาเหตุหลักไม่ใช่ระยะทางแต่คือปรากฏการณ์เรือนกระจกแบบสุดขั้วบรรยากาศของดาวศุกร์หนาแน่นและประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า 96%เมื่อแสงอาทิตย์ทะลุผ่านชั้นบรรยากาศพลังงานความร้อนจะถูกกักเก็บไว้ภายในไม่สามารถแผ่ออกสู่อวกาศได้ผลลัพธ์คือความร้อนสะสมไม่หยุดกลายเป็นเตาอบขนาดยักษ์ที่ไม่มีวันเย็นลงนอกจากอุณหภูมิที่ร้อนระอุความดันบรรยากาศบนดาวศุกร์ยังสูงกว่าบนโลกถึง92 เท่าเทียบได้กับการดำน้ำลึกเกือบ1 กิโลเมตรหากมนุษย์ยืนบนพื้นผิวดาวศุกร์โดยไร้การป้องกันจะถูกบดขยี้ในทันทีท้องฟ้าของดาวศุกร์เต็มไปด้วยกรดซัลฟิวริกปกคลุมด้วยเมฆหนาทึบที่บดบังผิวดาวจนไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกการลงจอดเพื่อเก็บข้อมูลจึงเป็นภารกิจสุดโหดที่มีเพียงไม่กี่ชาติเท่านั้นที่ทำสำเร็จยานโซเวียตเวเนรา 13ลงจอดบนดาวศุกร์ในปี 1982 และส่งภาพพื้นผิวกลับมาเพียงไม่กี่นาทีก่อนที่ระบบจะล้มเหลวเพราะความร้อนมหาศาลพื้นผิวเต็มไปด้วยภูเขาไฟดินแตกระแหงและภูมิประเทศที่ถูกหล่อหลอมจากแรงดันมหาศาลข้อมูลจากเรดาร์วงโคจรชี้ว่าดาวศุกร์
อาจยังมีภูเขาไฟคุกรุ่นและมีกิจกรรมทางธรณีวิทยาต่อเนื่องหากครั้งหนึ่งดาวศุกร์เคยมีน้ำความร้อนจากเรือนกระจกคงทำให้น้ำระเหยไปหมดเหลือเพียงสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตแต่แม้ในขุมนรกแห่งนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่เลิกให้ความสนใจเพราะสภาพสุดขั้วบนดาวศุกร์คือภาพสะท้อนที่เตือนว่าโลกเองก็อาจเผชิญชะตากรรมเช่นนี้หากคาร์บอนไดออกไซด์ยังคงเพิ่มขึ้นดาวศุกร์จึงเป็นเสมือนคำเตือนในจักรวาลถึงพลังของธรรมชาติเมื่อสมดุลถูกทำลายและจากโลกแห่งไฟที่ไร้ที่ว่างให้ชีวิตการเดินทางสำรวจจะมุ่งไปยังดาวเคราะห์ที่เงียบกว่าไกลกว่าและเต็มไปด้วยปริศนาที่ตรงข้ามกับสิ่งที่คาดคิดดาวยูเรนัสที่หมุนราวกับกำลังนอนตะแคงอยู่ในอวกาศดาวที่ความนิ่งภายนอกปิดบังความพลุ่งพล่านภายในไว้อย่างมิดชิดจากดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดสู่ดาวเคราะห์ที่หมุนประหลาดที่สุดเรื่องจริงถัดไปจะเผยอีกด้านของระบบสุริยะไม่เป็นไปตามกฎที่เรารู้จักท่ามกลางขบวนดาวเคราะห์8 ดวงมีเพียงดาวเคราะห์ดวงเดียวที่หมุนราวกับนอนตะแคงอยู่ในอวกาศยูเรนัสดาวเคราะห์ลำดับที่ 7 จากดวงอาทิตย์ดาวที่หลายครั้งถูกมองข้ามแต่กลับซ่อนความแปลกประหลาดที่สุดไว้ในแกนหมุนของมันเองดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ในระบบสุริยะหมุนรอบตัวเองโดยมีแกนเอียงเพียงเล็กน้อยโลกเอียงเพียงประมาณ 23.5 องศาซึ่งทำให้เกิดฤดูกาลแต่ยูเรนัสเอียงถึง 98 องศาหมายความว่าแทนที่จะหมุนในแนวตั้งเหมือนดาวส่วนใหญ่ยูเรนัสกลับหมุนในแนวนอนราวกับลูกบอลที่กลิ้งไปบนพื้นอวกาศผลลัพธ์คือแต่ละขั้วของยูเรนัสจะหันเข้าหาดวงอาทิตย์ต่อเนื่องยาวนานถึง 21 ปีก่อนจะหมุนเข้าสู่ความมืดอีก 21 ปีสลับกันไปเรื่อยๆในทุกการโคจรรอบดวงอาทิตย์นี่คือฤดูกาลสุดขั้วที่ขั้วหนึ่งอาบไหลด้วยแสงอาทิตย์ขณะที่อีกขั้วถูกกลืนสู่ความมืดนานนับทศวรรษยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนว่าทำไมยูเรนัสถึงเอียงอย่างสุดขั้วเช่นนี้แต่ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือมันเคยถูกร่างอวกาศขนาดมหึมาพุ่งชนในยุคแรกเริ่มของระบบสุริยะแรงกระแทกมหาศาลนั้นอาจเปลี่ยนทิศแกนหมุนอย่างถาวรและรบกวนโครงสร้างภายในจนกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ซับซ้อนทั้งในมิติฟิสิกส์และบรรยากาศยูเรนัสมีวงแหวนเช่นเดียวกับดาวเสาร์แต่จางกว่าและแคบกว่าโคจรในแนวตั้งฉากกับระนาบวงโคจรราวกับแหวนที่สวมอยู่บนลูกบอลที่นอนตะแคงชั้นบรรยากาศของยูเรนัสอุดมด้วยไฮโดรเจนฮีเลียมและมีเทนสะท้อนแสงเป็นสีฟ้าอมเขียวอันเย็นตาให้ภาพลักษณ์ของดาวที่นิ่งและเงียบงันแต่ภายใต้ความนิ่งนั้นลมบนยูเรนัสพัดแรงถึง 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรุนแรงยิ่งกว่าพายุหมุนเขตร้อนทุกลูกบนโลกยาน Voyager 2 คือยานเพียงลำเดียวที่เคยเข้าใกล้ยูเรนัสภาพถ่ายเผยให้เห็นพื้นผิวที่ดูราบเรียบไม่มีรอยแผลไม่มีพายุไม่มีลวดลายเด่นชัดแต่ความเรียบนั้นเป็นสัญญาณว่ามีชั้นเมฆหนาทึบและลึกมากปกปิดโครงสร้างภายในไว้อย่างสมบูรณ์มีการคาดการณ์ว่าใต้ชั้นบรรยากาศของยูเรนัสอาจซ่อนมหาสมุทรขนาดมหึมาที่ประกอบด้วยน้ำแอมโมเนียและมีเทนอยู่ภายใต้แรงดันสูงจนกลายเป็นของเหลวซูเปอร์ไอออนิกและบางแบบจำลองชี้ว่าในความลึกนั้นอาจมีฝนเพชรที่ตกอยู่ตลอดเวลายูเรนัสอาจดูเงียบสงบแต่ภายในคือการผสมผสานของความแปรปรวนจากการชนมหาศาลแรงดันสุดขั้วและความเย็นที่ลึกเกินบรรยายถูกห่อหุ้มด้วยสีเขียวอมฟ้าที่แผ่วเบาและเมื่อเปรียบกับความเย็นของยูเรนัสดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ยิ่งกว่ากลับสามารถซ่อนน้ำแข็งไว้ได้อย่างไม่น่าเชื่อเรื่องจริงถัดไปจะพาไปค้นหาความมหัศจรรย์ของน้ำแข็งบนดาวพุธบนดาวที่ไร้ชั้นบรรยากาศไม่มีลมไม่มีเมฆและเผชิญความร้อนสูงที่สุดในระบบสุริยะ
แต่ในเงามืดซึ่งแสงอาทิตย์ไม่เคยส่องถึงกลับซ่อนทานน้ำแข็งอายุหลายล้านปีรอการเปิดเผยดาวพุธดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดในระบบสุริยะกลางวันอุณหภูมิพื้นผิวสูงทะลุ 400 องศาเซลเซียสกลางคืนลดต่ำกว่า-170 องศาเซลเซียสแต่ท่ามกลางความร้อนและความเย็นสุดขั้วเช่นนี้กลับมีน้ำแข็งซ่อนตัวอยู่ในเงามืดที่ไม่เคยสัมผัสแสงสว่างเลยแม้แต่ครั้งเดียวปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขั้วเหนือและขั้วใต้ของดาวพุธภายในหลุมอุกกาบาตลึกที่มีผนังสูงตระหง่านปิดกั้นไม่ให้แสงอาทิตย์ส่องถึงก้นหลุมได้ตลอดทั้งปีจากการสำรวจของยาน Messenger ของ NASA เรดาร์จากวงโคจรตรวจพบว่าบริเวณเหล่านี้สะท้อนคลื่นได้ผิดปกติเมื่อเทียบกับพื้นที่รอบข้างสัญญาณเหล่านั้นบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของน้ำแข็งบริสุทธิ์ที่กักเก็บอยู่ในเงามืดถาวรคำถามคือน้ำแข็งบนดาวพุธมาจากไหนนักดาราศาสตร์เชื่อว่าอาจมาจากอุกกาบาตน้ำแข็งที่พุ่งชนในอดีตหรือจากปฏิกิริยาทางเคมีบนผิวดาวที่ทำให้ไอน้ำเกิดการควบแน่นและกักเก็บไว้ในเงามืดไม่ว่าจะเกิดขึ้นด้วยเหตุใดน้ำแข็งบนดาวพุธคือหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าแม้ในสถานที่สุดขั้วธรรมชาติก็ยังหาหนทางสร้างสมดุลและหลบภัยให้สิ่งมีชีวิตได้เสมอในทางวิทยาศาสตร์การค้นพบน้ำแข็งบนดาวพุธได้จุดประกายความหวังใหม่ในการค้นหาน้ำในระบบสุริยะไม่จำกัดแค่บนโลกหรือดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกแต่อาจรวมถึงดวงจันทร์ดาวเคราะห์น้อยและแม้แต่ดาวเคราะห์ที่โคจรใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดน้ำไม่จำเป็นต้องอยู่เพียงในที่ชื้นเย็นบางครั้งมันอาจซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดรอเพียงให้มนุษย์มองทะลุม่านความร้อนเพื่อค้นพบความเย็นเยียบที่ซ่อนอยู่และเมื่อพูดถึงน้ำดวงดาวถัดไปในเส้นทางเคยมีทะเลแม่น้ำและฝนที่ไหลรินในอดีตการดาวอังคารไม่ได้เป็นเพียงดาวเคราะห์สีแดงที่แห้งแล้งแต่ครั้งหนึ่งเคยมีระบบนิเวศที่ซับซ้อนกว่าที่เคยคาดคิดเรื่องจริงถัดไปจะพาไปค้นหาร่องรอยของอดีตที่ถูกฝังลึกใต้ฝุ่นผงบนผิวดาวเคราะห์สีแดงดาวอังคารดาวเคราะห์สีแดงที่ดึงดูดสายตามนุษย์มานานนับศตวรรษไม่เพียงเพราะอยู่ใกล้โลกแต่เพราะมันอาจซ่อนคำตอบของคำถามที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลไว้บนพื้นผิวที่ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นแดงและภูเขาไฟโบราณนักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งที่เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับดาวดวงนี้ไปตลอดกาลนั่นคือร่องรอยของน้ำทั้งในรูปของทะเลสาบแม่น้ำและทานน้ำแข็งภารกิจ Mars Rover ของ NASA รวมถึงยานอย่าง Curiosity และ Perseverance ส่งภาพและข้อมูลที่ยืนยันว่าครั้งหนึ่งดาวอังคารเคยมีระบบน้ำหมุนเวียนคล้ายโลกร่องน้ำโบราณยาวหลายร้อยกิโลเมตรบ่งชี้ว่ามีแม่น้ำขนาดใหญ่ไหลผ่านในอดีตหลายพื้นที่ยังพบร่องรอยการกัดเซาะคล้ายเกิดจากฝนและกระแสน้ำสะท้อนว่าครั้งหนึ่งดาวอังคารอาจมีวัฏจักรน้ำเช่นเดียวกับโลกไม่เพียงเท่านั้นแอ่งอุกาบาตและที่ราบต่ำหลายแห่งมีลักษณะเหมือนแอ่งทะเลโบราณและยังคงกักเก็บน้ำแข็งไว้ใต้ผิวดินนักวิทยาศาสตร์ยังพบเกลือแร่ที่ต้องใช้น้ำในการก่อตัวโดยเฉพาะแร่ Hydrated Silica ในหลุมเจสโรเครเตอร์พื้นที่ซึ่งถูกเลือกให้เป็นจุดลงจอดของ Perseverance ทั้งหมดนี้คือหลักฐานว่าครั้งหนึ่งดาวอังคารเคยมีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการดำรงชีวิตแม้วันนี้จะเป็นทะเลทรายหนาวเย็นแต่อดีตอาจเขียวชอุ่มและมีมหาสมุทรกว้างใหญ่ข้อมูลล่าสุดจากยาน Mars Express ขององค์การอวกาศยุโรปพบหลักฐานน้ำในรูปเกลือแข็งใต้พื้นผิวซึ่งอาจเป็นซากของทะเลสาบที่แช่แข็งเมื่อหลายพันล้านปีก่อนภาพถ่ายจาก Mars Reconnaissance Orbiter เผยเส้นทางน้ำแข็งไหลบนผิวดาวคล้ายทานน้ำแข็งในแอนตาร์กติกาของโลกคำถามจึงเกิดขึ้นว่าหากดาวอังคารเคยมีน้ำจะเป็นไปได้หรือไม่ว่ามันเคยมีสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า
นักวิทยาศาสตร์หลายสำนักเห็นพ้องกันว่าบริเวณที่เคยมีน้ำคือจุดยุทธศาสตร์ในการค้นหา DNA หรือโมเลกุลแห่งชีวิตแม้ยังไม่มีหลักฐานโดยตรงแต่ทุกชิ้นข้อมูลที่ค้นพบกำลังพาเราขยับเข้าใกล้คำตอบมากขึ้นดาวอังคารดาวเคราะห์ที่ดูแห้งแล้งในวันนี้อาจเคยเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตในอดีตและอาจกลายเป็นบ้านหลังใหม่ของมนุษยชาติในอนาคตแต่ก่อนจะฝันถึงการตั้งรกรากยังมีดินแดนเยือกแข็งอีกแห่งหนึ่งในระบบสุริยะที่ซ่อนภูเขาน้ำแข็งสูงกว่าภูเขาเอเวอเรสต์พลูโตดาวเคราะห์แคระที่อยู่ไกลที่สุดและนั่นคือเรื่องจริงข้อถัดไปเรื่องจริงข้อที่ 9 ปลายสุดของระบบสุริยะมีดาวเคราะห์แคระเล็กๆซ่อนตัวอยู่หลายคนอาจมองว่ามันเป็นเพียงก้อนน้ำแข็งเย็นเฉียบลอยคว้างอยู่ท่ามกลางความเวิ้งว้างที่ไร้ความหมายแต่ความจริงแล้วนี่คือหนึ่งในความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์พลูโตไม่ได้เป็นเพียงเศษซากน้ำแข็งไร้ชีวิตแต่มันคือโลกใบเล็กที่บรรจุเรื่องราวของการเวลาและการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่ยาวนานนับพันล้านปีมันซ่อนความมหัศจรรย์ที่เกินคาดไว้บนผิวของมันและหนึ่งในสิ่งที่ทำให้แวดวงวิทยาศาสตร์ต้องทบทวนความคิดคือการค้นพบภูเขาน้ำแข็งสูงตระหง่านที่สูงยิ่งกว่าภูเขาเอเวอเรสต์บนโลกย้อนกลับไปในปี 2015 ยาน New Horizons ของ NASA เดินทางข้ามระยะทางกว่า 4,800 ล้านกิโลเมตรลัดเลาะผ่านความมืดและความหนาวสุดขั้วก่อนจะไปถึงจุดหมายพลูโตการเดินทางนี้กินเวลานานถึง 9 ปีเต็มและเมื่อภาพถ่ายแรกถูกส่งกลับสู่โลกสิ่งที่เห็นทำให้ทั้งวงการวิทยาศาสตร์ต้องตะลึงเพราะพลูโตไม่ได้เป็นเพียงก้อนน้ำแข็งแบนราบไร้สีสันหรือปราศจากการเคลื่อนไหวอย่างที่เคยเชื่อแต่เต็มไปด้วยภูมิประเทศซับซ้อนเทือกเขาสูงหน้าผาชันและทานน้ำแข็งขนาดมหึมาหนึ่งในพื้นที่ที่โดดเด่นที่สุดคือสปูตนิกแพลนิเตียที่ราบน้ำแข็งขนาดมหึมากินพื้นที่กว้างไกลเกินกว่าจะจินตนาการพื้นผิวปกคลุมด้วยไนโตรเจนแข็งผสมคาร์บอนมอนอกไซด์และมีเทนรอบขอบที่ราบคือแนวเทือกเขาน้ำแข็งบริสุทธิ์ที่ตั้งตระหง่านราวกับกำแพงป้อมปราการธรรมชาติแต่ก่อตัวขึ้นในอุณหภูมิติดลบกว่า 220 องศาเซลเซียสนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าภูเขาน้ำแข็งบางลูกในบริเวณนี้สูงกว่า 5,000 เมตรเทียบเท่ากับยอดเอเวอเรสต์แต่แทนที่จะประกอบด้วยหินแข็งมันคือน้ำแข็งที่ทนทานพอจะรองรับน้ำหนักของตัวเองยืนหยัดเหนือที่ราบเยือกแข็งท่ามกลางแรงโน้มถ่วงและความเงียบของสุญญากาศสิ่งที่น่าทึ่งไม่ใช่เพียงรูปร่างและขนาดของภูเขาแต่ยังรวมถึงหลักฐานว่าพื้นผิวของพลูโตยังคงมีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาแม้จะอยู่ไกลเกินกว่าที่พลังงานจากดวงอาทิตย์จะเข้ามามีบทบาทสำคัญนักวิทยาศาสตร์คาดว่าความร้อนจากการก่อตัวของดาวและการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีภายในแกนกลางอาจเป็นพลังงานขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้มีสมมุติฐานว่าใต้ชั้นน้ำแข็งหนาหลายกิโลเมตรของพลูโตอาจมีมหาสมุทรน้ำเค็มที่ไม่เคยสัมผัสแสงอาทิตย์แม้เพียงเสี้ยววินาทีมหาสมุทรที่คงอยู่ได้เพราะความร้อนใต้พื้นผิวและอาจเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตระดับจุลชีพหากเป็นจริงนั่นหมายความว่าพลูโตอาจเป็นอีกหนึ่งโลกในระบบสุริยะที่มีศักยภาพต่อการอยู่อาศัยเมื่อเปรียบเทียบกับภูเขาน้ำแข็งบนโลกอย่างในแอนตาร์กติกาพลูโตก็ยังเหนือกว่าในทั้งความสูงและความยิ่งใหญ่นี่คือหลักฐานว่าไม่ว่าธรรมชาติจะถูกผลักไสไปไกลเพียงใดมันก็ยังสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ให้ปรากฏแม้จะอยู่สุดขอบระบบสุริยะก็ตามและการค้นพบนี้ก็จุดประกายคำถามที่ท้าทายขอบเขตความคิดของเราเพราะถ้าโลกน้ำแข็งเล็กๆอย่างพลูโตยังมีความซับซ้อนและพลวัตเช่นนี้แล้ววัตถุอีกนับพันในแถบไคเปอร์หรือแม้แต่วัตถุนอกระบบสุริยะจะซ่อนความลับอะไรไว้อีกบ้างและความลับเหล่านั้นอาจเปลี่ยนวิธีที่เรามองจักรวาลไปตลอดกาลเรื่องจริงข้อสุดท้ายพาไปสำรวจวัตถุลึกลับที่เดินทางข้ามดวงดาวและมุ่งหน้าเข้าสู่ระบบสุริยะ
เหมือนแขกที่ไม่มีใครเชิญแต่ก็ปรากฏตัวขึ้นแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเรื่องจริงข้อที่ 10 ระบบสุริยะอาจไม่ใช่ของเราเพียงผู้เดียวตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมามนุษย์เคยมองโลกเป็นศูนย์กลางของสรรพสิ่งแนวคิดที่ฝังรากลึกว่าทุกอย่างหมุนรอบตัวเราแต่เมื่อกล้องโทรทัศน์หันออกไปสู่ความมืดอันไร้ขอบเขตความเชื่อเก่าๆก็เริ่มสั่นคลอนเราพบว่ามีดวงดาวนับล้านกาแล็กซี่นับพันล้านและความเวิ้งว้างที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ไม่รู้จบและตระหนักว่าสิ่งที่เรารู้จักยังเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริงย้อนกลับไปในปีค.ศ. 2017 นักดาราศาสตร์ที่หอดูดาวฮาวายตรวจพบวัตถุลึกลับเคลื่อนผ่านระบบสุริยะด้วยความเร็วสูงผิดปกติเร็วเกินกว่าจะเป็นเศษซากจากระบบของเราเองมันถูกตั้งชื่อว่าโอมัวมัวหรือผู้มาเยือนจากแดนไกลในภาษาฮาวายชื่อที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่ามันไม่ได้ถือกำเนิดในระบบสุริยะของเราลักษณะของมันทั้งรูปร่างและการเคลื่อนไหวชวนให้ตั้งคำถามรูปร่างยาวรีคล้ายซิก้าหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วสูงและที่สำคัญเส้นทางการเคลื่อนไม่เป็นไปตามแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์เหมือนมีแรงขับลึกลับบางอย่างผลักมันออกไปนักวิทยาศาสตร์พยายามจำแนกว่าเป็นดาวเคราะห์น้อยหรือดาวหางแต่ไม่มีแบบจำลองใดสามารถอธิบายพฤติกรรมของมันได้ครบถ้วนทฤษฎีหนึ่งเสนอว่ามันอาจเป็นเศษวัตถุที่ถูกผลักออกจากระบบดาวอื่นเมื่อหลายล้านปีก่อนเดินทางข้ามความเวิ้งว้างอย่างโดดเดี่ยวหรือไม่ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์จากอารยธรรมที่อยู่ไกลเกินจินตนาการของเราแม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนแต่มันก็เพียงพอที่จะจุดประกายคำถามใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติเราไม่ได้อยู่ตามลำพังในจักรวาลหรือเปล่าไม่กี่ปีต่อมาปี 2019 วัตถุอีกชิ้นชื่อโบริซอฟก็พุ่งผ่านระบบสุริยะด้วยความเร็วสูงเช่นกันคราวนี้มีหางยาวแบบดาวหางปรากฏชัดเจนและนับเป็นหลักฐานชัดเจนครั้งแรกที่ยืนยันว่ามีวัตถุจากระบบดาวอื่นเดินทางเข้าสู่เขตแดนของเราอย่างไม่ต้องสงสัยมองจากด้านหนึ่งนี่คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แต่มองให้ลึกลงไปอีกมันคือการยอมรับว่าระบบสุริยะของเราไม่ใช่พื้นที่ปิดแต่มันคือจุดตัดของเส้นทางจากดวงดาวและกาแล็กซี่อื่นเหมือนถนนสายใหญ่ของจักรวาลที่บางครั้งก็มีผู้สัญจรจากแดนไกลผ่านมาเพราะแม้แต่พื้นที่ที่เราคิดว่าเป็นของเราก็อาจมีผู้มาเยือนลึกลับผ่านเข้ามาเงียบๆทิ้งไว้เพียงร่องรอยให้เราคบคิดและนั่นอาจหมายความว่าที่ใดสักแห่งในจักรวาลอันไร้ขอบเขตอาจมีใครบางคนเฝ้ามองมาที่นี่สังเกตทุกการเคลื่อนไหวของโลกเล็กๆดวงนี้โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเรื่องจริงข้อสุดท้ายนี้ไม่ได้ปิดฉากด้วยคำตอบแต่มันเพิ่งเริ่มต้นคำถามใหม่คำถามที่จะพาเราออกเดินทางสู่การค้นพบครั้งต่อไปและนั่นคือหัวใจของวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เพียงการไขความลับเก่าแต่เพื่อเปิดประตูสู่ความลับใหม่ที่ผลักให้เราก้าวต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดจากแขกผู้มาเยือนจากระบบอื่นถึงเวลาแล้วที่ต้องซูมเอาท์ออกไปอีกขั้นเพื่อมองระบบสุริยะทั้งระบบในมุมเดียวและพิจารณาว่าเรายืนอยู่ตรงไหนในแผนที่จักรวาลเพื่อมองให้เห็นทั้งระบบสุริยะในภาพเดียวและถามคำถามสุดท้ายเราคือใครในจักรวาลที่ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหวและนี่คือจุดสิ้นสุดของการเดินทางครั้งนี้การเดินทางที่พาเราออกไปไกลเกินกว่าที่สายตามนุษย์จะมองเห็นได้สัมผัสเรื่องจริงของระบบสุริยะที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนจากปรากฏการณ์อันน่าทึ่งบนดวงดาวกฎฟิสิกส์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบงันของอวกาศจนถึงคำถามใหญ่ที่แม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังไร้คำตอบชัดเจนจากดวงอาทิตย์ที่ไม่เคยหยุดนิ่งสู่ดาวเคราะห์เล็กอย่างพลูโตที่มียอดเขาน้ำแข็งสูงเหนือเอเวอเรสต์และท้ายที่สุดการค้นพบว่าระบบสุริยะนี้อาจไม่ใช่ของเราเพียงผู้เดียวเมื่อเราซูมออกจากโลก
ภาพเบื้องหน้าคือระบบสุริยะที่ลอยเคว้งอยู่กลางทางช้างเผือก ระบบที่ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว เต็มไปด้วยพลัง และซับซ้อนเกินกว่าที่มนุษย์จะทำความเข้าใจได้ทั้งหมดในชั่วชีวิตเดียว สิ่งที่เรารู้ในวันนี้อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง และในวันพรุ่งนี้ความเข้าใจนั้นอาจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้อย่างแท้จริง เราคือใคร เรามาจากไหน และเรากำลังจะไปที่ใด ในระบบสุริยะที่กว้างใหญ่เกินครอบครอง และจักรวาลที่ไม่มีเส้นสิ้นสุด บางทีความหมายที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในทุกย่างก้าวของการเดินทาง เพื่อเรียนรู้ ค้นหา และไม่หยุดตั้งคำถาม นี่คือจักรวาลที่ยังรอการสำรวจอีกมาก และเรื่องจริงอีกนับไม่ถ้วนที่ยังไม่มีใครบอกคุณ จงอย่าหยุดสงสัย เพราะคำถามคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรา และพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Deep Think Tank สวัสดีครับ